สบายดีพี่น้องยามเสาร์พี่น้องเอ้ยตอนนี้หน่อยบ้านละไตกำลังเมื่อไฮเมื่อหน้าพี่น้องเอ้ยพี่น้ำท่วมนี่แหละพี่น้องเอ้ยมือที่หามือนี่พี่น้องฝนตกมือคืนนี่มืดคืนพี่น้องเอ้ยพี่มีน้ำอันนี้น้ำห้องพี่น้องเอ้ยพี่เขามาเบิ่งมาส้มพาบรรยากาศอยู่ทางหน้าว่าสิเป็นอะไรพี่น้องเขามาติดตามส้มไปเลยพี่น้องนี่ทานผู้ส้มหน่อยบ้านละไตบ่ฮู้ว่าสีขามได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ยน้ำลายขนาดพี่น้องพี่คือสีฮอตเพียงทานผู้ส้มเอ้ยน้ำมันนี่พี่ทานผู้ส้มเอ้ยน้ำลายขนาดฝนตกคืนนี่มดคืนพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่ฮู้ว่าน้ำห้วยจะลายหน่อยซ้ำได้พี่น้องเอามาติดตามมาส้มไปนำกันพี่น้องเอ้ยอยู่ทางนาอันนี้จะเป็นน้ำหองพี่น้องเอ้ยพี่